วันก่อนผมดู Next Iron Chef นะครับเชฟแก้วเนี่ยโชว์การทำหมูกรอบภายใน55นาทีซึ่งเป็นเวลาที่สั้นมากเลยครับแล้วก็ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับผมดูชาเลนจ์เนี่ยทำให้ผมเองเนี่ยอยากทำหมูกรอบแบบเชฟแก้วดูว่าจะทำได้จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูผมทำกันนะครับเรามาลองทำหมูกรอบตามสูตรของเชฟแก้วดูนะครับว่าทำหมูกรอบภายใน55นาทีเนี่ยจะกรอบแค่ไหนครับก่อนอื่นนะครับก็เราก็เลือกตัวหมู3ชั้นนะครับหมู3ชั้นนะครับนี่แล้วก็เลือกที่เป็นเลเยอร์สวยๆแบบนี้นะครับเนื่องจากวันนี้นะครับผมจะใช้หม้อทอดไร้มันนะครับซึ่งจะเป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับในการอบทำให้มันแห้งนะครับก็เนื่องจากหม้ออบเนี่ยตัวเล็กนะครับผมก็เลยเอาชิ้นเล็กหน่อยนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับก็เชฟแก้วนะครับจะเอาหมู3ชั้นนะครับมาจิ้มเลยครับจิ้มให้เยอะเลยนะครับการจิ้มให้เยอะเนี่ยมันจะทำให้หมูเนี่ยมีรูพุนครับเมื่อหมูมีรูพุนเวลาเราเอาไปทอดนะครับน้ำมันจะแทรกเข้าไปตามรูพุนอย่างนี้ครับยิ่งจิ้มเยอะยิ่งดีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการกรีดนะครับกรีดเนี่ยกรีดเบาๆนะครับให้เป็นลายคล้ายปลาหมึกนะครับแต่อย่าขาดนะครับถ้าขาดเนี่ยจะไม่สวยเลยครับแล้วก็พลิกด้านนะครับกรีดด้านนี้ต่อตัวนี้กรีดเฉยๆนะครับให้น้ำมันเนี่ยมันซึมลงไปได้บ้างนะครับมันก็จะทำให้กรอบมากขึ้นครับหลังจากกรีดเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการแบ่งนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเราทำการเฉือนไปให้เลยชั้นของหนังหมูนะครับประมาณแค่นี้นะครับให้เลยหนังหมูลงไปที่มันนะครับเวลาน้ำมันเข้าไปนะครับมันจะทำให้ฟูมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการทาผิวด้วยน้ำส้มสายชูนะครับผมก็จะเอาน้ำส้มสายชูเนี่ยใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นนะครับก็เอาหนังมันเนี่ยไปจุ่มในน้ำส้มสายชูเลยครับสำคัญนะครับก็คือหนังมันจะต้องชุ่มด้วยน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูเนี่ยจะทำให้เกิดการแทรกซึมลงไปนะครับตามรูที่เราจิ้มเนี่ยทำให้เนื้อหมูมันฟูขึ้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเกลือเนี่ยครับเกลือแกงนะครับทาลงบนหนังหมูนะครับระวังด้วยนะครับอย่าทาเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มครับก็ทาให้พอมีรสชาตินิดหน่อยนะครับโอเคเสร็จแล้วครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเนื้อหมูนะครับที่ทำกระบวนการต่างๆทั้งจิ้มนะครับหรือทั้งกรีดแล้วก็ทั้งบั้งนะครับให้แยกออกเป็น2ส่วนอย่างนี้นะครับแต่อย่าให้ลงไปถึงเนื้อแดงนะครับก็เรานำทั้งชิ้นนะครับไปทำให้แห้งขึ้นนะครับโดยใช้ตัวเตาอบนะครับตอนนี้ผมก็จะใช้ตัวหม้อทอดไร้มันนะครับโอเคผมใส่ลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาตัวหมูเนี่ยครับเข้าหม้อทอดไร้มันนะครับผมอบที่อุณหภูมิ200องศานะครับเป็นเวลา20นาทีนะครับโอเคหลังจากนั้นก็รอให้ครบเวลาแล้วเรามาดูกันครับตอนนี้ก็ครบ20นาทีแล้วนะครับเรามาดูกันครับว่าหมูที่เราอบแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับเต็มโอ้ได้ยินเสียงเดือดไหมครับอุ้ยนี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูดีกว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหมูที่ผ่านการอบแล้ว20นาทีหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาหมูที่ทำการอบแล้วนะครับไปทำให้เย็นอย่างรวดเร็วนะครับโดยแช่ในช่องฟรีซครับนี่ผมก็เอาวางลงบนแรปนะครับผมทำการแรปตัดโอเคเรียบร้อยผมจะเอาเข้าช่องฟรีซนะครับตัวนี้นะครับใส่ในช่องฟรีซเนาะหลังจากที่
แช่หมูกรอบนะครับในตู้เย็นประมาณ20 นาทีนะครับมันก็จะเย็นมากเลยนะครับหลังจากนั้นเราจะนำมาทอดกันนะครับก็ใช้น้ำมันสำหรับทอดนะครับผมจะเอาหมูนะครับที่ทำการอบแล้วก็ไปแช่เย็นแล้วเอาออกมานะครับตอนนี้ยังเย็นอยู่นะครับก็หลังจากที่ผมต้มนะครับน้ำมันนะครับจนมีฟองเดือดบุดๆแล้วนะครับผมทำการเอาหมูกรอบด้านที่เป็นหนังหมูนะครับลงไปเลยครับนี่เห็นไหมครับน้ำมันเดือดปุดๆเลยก็ผมใช้เนี่ยครับตัวเขาเรียกอะไรเนาะตัวกระชอนเนี่ยนะครับที่เป็นซี่ๆเนี่ยรองไว้เพื่อไม่ให้หนังหมูเนี่ยมันไปแนบกับก้นของหม้อนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับอย่างนี้นะครับก็ต้มไปในน้ำมันนะครับเรื่อยๆอย่างฟองที่มันออกเนี่ยแสดงว่ามันเนี่ยทำการไล่น้ำนะครับที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมานะครับตอนนี้เราทอดประมาณ1 นาทีหน่อยๆแล้วครับแอบมาดูกันนิดนึงโอ้เห็นไหมครับพองน่าดูเลยครับทอดต่อนะครับทอดจนกว่ามันจะสีเหลืองนะครับตอนนี้นะครับก็ประมาณ5 นาทีแล้วนะครับเรามาดูดีกว่าโอ้หมูกรอบสวยมากเลยครับเห็นไหมครับคราวนี้เดี๋ยวผมทำการทอดด้านอื่นด้วยนะครับตอนนี้กระเด็นหน้าดูผมก็ใช้ตัวช่วยตอนนี้ก็ทอดมา10 นาทีแล้วนะครับเราไปดูกันดีกว่าดูฟูมากเลยครับใช้ได้ผมปิดแก๊สเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ซูมดูกันหน่อยนี่โอ้ยวิธีเทสหมูกรอบนะครับว่ากรอบไหมก็ขูดเลยครับเดี๋ยวโอ้ยโคตรกรอบอะโคตรกรอบฟังจากเสียงดูนะครับคราวนี้เนี่ยผมจะเอาหมูกรอบตัวเนี้ยมาหั่นนะครับเรามาหั่นหมูกรอบดูกันครับนี่เสียงเนี่ยกรอบมากเลยคราวนี้หูยนี่เมื่อกี้ที่เราทำการแบ่งครึ่งไว้ก็ทำให้ตัดง่ายมากเลยนี่โอ้ดูกันครับเจ๋งมากเลยใช่ไหมครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับโอ้โหโคตรกรอบกรอบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมนี่เห็นไหมนี่ผมหั่นทีนี้เอาด้านนี้บ้างโหกรอบมากอ่ะเพื่อนๆดูสิเนี่ยโหเนี่ยครับดูความกรอบความเด้งเห็นไหมฟูขึ้นมาแบบสุดๆอ่ะสุดๆนี่ผมจะชิมแล้วนะครับดูความกรอบของมันซิว่าเป็นไงบ้างชิ้นเนี่ยแบบใหญ่มากเลยเห็นไหมชิมแล้วนะกรอบมากนี่เมื่อกี้ดูทีนี้หนังไม่หลุดออกมานี่หักหูยกรอบมากเลยกรอบสุดๆครับสรุปนะครับหมูกรอบสูตรเชฟแก้วนะครับในรายการ Next Iron Chef นะครับใช้เวลาเตรียมหมู5 นาทีใช้เวลาอบในหม้อทอดไร้มันอีก20 นาทีผมใช้เวลาแช่ในตู้เย็นเนี่ยประมาณเกือบ20 นาทีทำให้มันเย็นนะครับแล้วก็ผมไปทอดอีกประมาณ10 นาทีนะครับก็สรุปนะครับว่า55 นาทีสามารถทำหมูกรอบที่กรอบได้จริงครับ